วันนี้นกเสียงดังนะนกเยอะเลยช่างได้ที่วัดสัตว์เยอะข้างนอกไม่ค่อยมีที่อยู่มีป่านะเป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าก่อนนี้ก็ยังมีข่าวคนไปยิงหมูยิงอะไรพวกสัตว์ก็หนีมาอยู่ในวัดกันในโลกเต็มไปด้วยการกระทบกระทั่งเบียดเบียนเราไปห้ามคนอื่นไม่ให้มาทำการกระทบกระทั่งทำไม่ได้ตั้งใจไว้อย่างหนึ่งแล้วเราไม่ไปทำให้คนอื่นไม่ทำให้สัตว์อื่นเดือดร้อนตั้งใจไว้คนอื่นเป็นยังไงก็แล้วแต่เวรแต่กรรมนะคนไม่ได้ภาวนานะไม่รู้ไม่เห็นสังสารวัฏมันน่ากลัวขนาดไหนคิดว่ามีชีวิตนี้มีอยู่ชีวิตนี้ชาติเดียวตายแล้วสูญอะไรงั้นช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ทำอะไรก็ได้หาความสุขให้มากที่สุดอยากได้ความสุขแต่ไม่รู้จักหรอกว่าความสุขที่ประณีตลึกซึ้งที่สุดมันไม่ได้อยู่ที่รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสหรอกถ้าเราเคยมีความสุขจากสมาธิเราจะรู้ว่าความสุขอย่างโลกด้อยค่ามากเลยความสุขอย่างโลกเรียกว่ากามสุขสุขจากการดูรูปสุขจากการฟังเสียงสุขจากการดมกลิ่นสุขจากการลิ้มรสสุขจากมีสิ่งสัมผัสร่างกายที่พอใจหรือเผลอเพลินฟุ้งซ่านคิดนึกไปเรื่องสนุกสนานอะไรในโลกเขารู้จักสุขอย่างนี้แหละเขาไม่รู้นะว่าตาเราจะเห็นรูปเนี่ยมันไม่ใช่รูปที่เราพอใจเสมอไปมีตาบางทีเราก็เห็นรูปที่พอใจมันก็มีความสุขบางทีก็เห็นรูปที่ไม่พอใจก็มีความทุกข์ขึ้นมามีหูไปฟังเสียงนะฟังเพลงแหมมีความสุขจังเพราะถูกอกถูกใจถ้ามีหูมันฟังได้แต่เสียงที่ดีซะที่ไหนนะเสียงที่ไม่ดีมันก็ได้ยินเหมือนกันเสียงด่าเสียงใส่ร้ายเสียงอย่างโน้นอย่างนี้เสียงดังเกินไปไม่มีความสุขมีตาก็ไม่ได้สามารถเลือกได้ว่าจะเห็นรูปที่ดีหรือรูปที่ไม่ดีมีหูก็ไม่สามารถเลือกได้ว่าจะฟังเฉพาะเสียงที่ดีเสียงที่ถูกใจแล้วก็เสียงที่ไม่ดีไม่ได้ยินเลือกไม่ได้มีจมูกหาความสุขจากกลิ่นทั้งหลายหาน้ำหอมหาดอกไม้อะไรมาดมรู้สึกมีความสุขแต่มีจมูกมันก็ไม่ได้ดมได้เฉพาะกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นมันก็ได้กลิ่นเหมือนกันนั้นความสุขอย่างโลกนะความสุขจากการดูรูปจากการฟังเสียงจากการดมกลิ่นจากการลิ้มรสจากการรู้สัมผัสทางกายนะหรือคิดนึกไปในกามคุณอารมณ์ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสมันไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความสุขเสมอไปมันเป็นสุขที่เจือด้วยทุกข์อยู่เสมอแหละนี่ทำไมบางคนมีผัสสะที่ดีนะเยอะบางคนมีผัสสะไม่ดีเยอะนี่เป็นผลจากกรรมนะเป็นวิบากมีวิบากที่ดีให้ผลมานะก็เห็นแต่รูปที่ดีๆนะได้ยินเสียงที่ดีๆได้กลิ่นที่ดี
อะไรไม่ดีไม่ได้สัมผัสอกุศลให้ผลมาให้ของดีๆก็มีอยู่นะไม่เห็นหรอกก็ไปเห็นของไม่ดีไปได้ยินเรื่องไม่ดีงั้นกรรมมันจำแนกนะว่าเราจะกระทบอารมณ์ที่พอใจหรือกระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจมีตัวอย่างหลวงพ่อเคยเห็นนะบางคนอย่างขับรถไปเนี่ยเห็นข้างหน้ารถชนกันไม่อยากดูรูปคนถูกรถทับแบนเละเทะอะไรไม่อยากดูนะหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งปรากฏเขายกศพมาวางไว้ทางนี้เรียบร้อยแล้วนะหันไปนี่เห็นเต็มตาเลยเละเทะเลยไม่อยากดูมันก็เห็นนะอกุศลจะให้ผลนะมันก็เห็นอย่างกลิ่นนะบางคนได้กลิ่นเหม็นนะบางคนกลิ่นเหม็นไม่ได้กลิ่นนี่ตัวอย่างคุณแม่ชีนะในวัดมันมีต้นไม้บางต้นนะกลิ่นมันน่าเกลียดมากเลยกลิ่นมันเหมือนส้วมแตกเวลาออกดอกเนี่ยดอกสวยนะแต่กลิ่นเธอเหลือรับประทานเลยคนอื่นเขาเหม็นหมดเลยนะคุณแม่ไม่เคยได้กลิ่นเลยที่เหม็นๆนะได้แต่กลิ่นหอมๆนะนี่กรรมมันจัดสรรนะมันเลือกไม่ได้หรอกแต่โดยสรุปก็คือความสุขในกามคุณอารมณ์นะเป็นความสุขที่เจือด้วยทุกข์หาความแน่นอนอะไรไม่ได้หรอกกรรมดีให้ผลมาก็สัมผัสอารมณ์ที่ดีกรรมชั่วให้ผลมาก็สัมผัสอารมณ์ที่ไม่ดีเลือกไม่ได้ว่าจะต้องสัมผัสแต่อารมณ์ที่ดีเสมอไปงั้นอย่างคนหลงโลกแย่งชิงทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนะแย่งตำแหน่งแย่งชื่อเสียงแย่งผลประโยชน์นานาชนิดเลยนะหวังว่าจะมีความสุขอะแต่สุขอย่างนั้นมันสุขเจือกับความทุกข์อยู่เสมอแล้วบางคนเห็นไหมดิ้นรนมีเงินเป็นหมื่นล้านเลยนะก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่เลยนะก็ไปอยู่ในที่ที่ไม่พอใจไม่อยากอยู่หรอกเพราะฉะนั้นความสุขในโลกนะน้อยมากมีความสุขเล็กน้อยมีความทุกข์มากมายได้รับความสุขมาความสุขก็ไม่ยั่งยืนเดี๋ยวก็ดับไปแล้วงั้นเรามีสติมีปัญญาเราก็รู้กามสุขนะหาสาระแก่นสารอะไรไม่ได้เลยเอาเป็นที่พึ่งที่อาศัยไม่ได้จริงเราก็มาลงมือภาวนากันนั่งสมาธิไปอะไรไปจิตรวมจิตสงบจิตมีสมาธิขึ้นมาเราเจอความสุขอีกชนิดหนึ่งนะเขาเรียกฌานสุขความสุขจากการเข้าฌานความสุขจากการเข้าฌานนะมันละเอียดมันประณีตอย่างความสุขในกามนะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างร่างกายเรานะสัมผัสอากาศที่ดีนะเย็นสบายมันเย็นสบายนิดๆหน่อยๆนะในร่างกายเราบางส่วนก็ร้อนอย่างเรานุ่งผ้าใส่เสื้อไว้เนี่ยแม้ข้างนอกเย็นอยู่ที่มือเราเย็นสบายที่ตัวเราไม่สบายมันเป็นความสุขที่กระพร่องกระแพร่งแต่ถ้าเราเข้าสมาธิได้นะเรียกว่าได้ฌานสุขเวลาสุขแล้วมันสุขจริงๆนะมันอิ่มเอิบนะมันชุ่มชื่นไปทุกขมขนเลยนะตามทั้งตัวเลยนะเย็นชื่นฉ่ำความสุขมันแตกต่างกันความสุขในกามเป็นความสุขที่อาศัยคนอื่นอาศัยสิ่งอื่นต้องมีอย่างนี้ถึงจะมีความสุขต้องอยู่กับคนอย่างนี้ถึงมีความสุขแต่ความสุขในฌานฌานสุขสุขได้ด้วยตัวของตัวเองไม่ได้พึ่งคนอื่นเราทุกวันเราก็ฝึกเรานะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทไปเงี้ยพอจิตเราสงบนะ
แล้วมีความสุขไม่ต้องสนใจนะว่าจะต้องอยู่กับคนนี้จะต้องมีสิ่งนี้ถึงจะมีความสุขการที่เราสามารถมีความสุขด้วยตัวของตัวเองได้นะมันดีกว่าความสุขที่อิงอาศัยคนอื่นอิงอาศัยสิ่งอื่นเนี่ยเราค่อยๆฝึกของเราไปนะเราจะสัมผัสความสุขที่ประณีตขึ้นไปเรื่อยๆเจ้าชายสิทธัตถะท่านก็เดินอย่างนี้ตอนเป็นเจ้าชายท่านก็มีกามสุขมีบ้านหลายหลังฤดูร้อนอยู่ปราสาทหลังนี้ฤดูฝนอยู่หลังนี้ฤดูหนาวอยู่หลังนี้ทุกฤดูกาลไม่ร้อนไปไม่เย็นไปมีแต่สิ่งรื่นรมนะเพราะว่าบุญบารมีท่านเยอะอย่างพวกเราไม่ได้อย่างท่านเนาะเราก็ลำบากกว่าท่านเยอะท่านผ่านจุดสุดยอดมาแล้วเกิดเป็นลูกพระเจ้าแผ่นดินมีทุกสิ่งที่คนในโลกปรารถนาเนี่ยท่านผ่านมาแล้วนะแล้วท่านเห็นว่ามันไม่มีสาระ ท่านเห็นว่าไม่นานนะพ่อท่านก็ต้องแก่แม่ท่านตายไปแล้วบางคนก็เจ็บไข้นะออกไปนอกวังก็เห็นคนเจ็บไข้เลยรู้สึกเลยความสุขของโลกเนี่ยไม่มีสาระแก่นสารมีความสุขในโลกมากขนาดไหนนะได้รูปได้เสียงได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสที่ดีแค่ไหนก็หนีความแก่หนีความเจ็บหนีความตายไปไม่ได้เนี่ยบารมีท่านเต็มนะท่านมองตรงนี้ออกถ้าพวกไม่มีบารมีมีเงินล้านหนึ่งรู้สึกไม่มั่นคงอยากมี10 ล้านมี10 ล้านอยากมี100 ล้านอะไรเงี้ยหิวนะจิตมันหิวตลอดมันไม่อิ่มมันไม่เต็มอย่างเจ้าชายสิทธัตถะท่านเต็มท่านมีทุกอย่างที่ชาวโลกเขาอยากได้แล้วท่านเห็นว่ามันไม่มีสาระแก่นสารมีแก้วแหวนเงินทองมากมายแต่ตัวเองก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายสักวันหนึ่งท่านอยากได้ความสุขที่สูงขึ้นไปอีกท่านก็ออกจากวังบางตำราก็บอกว่าท่านหนีออกจากวังบางตำราไม่หนีเวลาพ่อท่านออกจากวังตอนเวลาเนี้ยพ่อท่านน้ำตานองหน้าเลยออกไปพอออกไปจากวังแล้วสิ่งที่ไปทำนะคือไปหัดนั่งสมาธิไปหาสิ่งที่เหนือกว่ากามสุขไปนั่งสมาธินะจนได้รูปฌานที่7รูปฌานที่8เรียนจากฤาษี2 ตนนะอาราระดาบทอุทกดาบทได้ฌานที่7ฌานที่8เวลาอยู่ในฌานอย่างนั้นมีความสุขมหาศาลแต่สติปัญญาท่านมากบารมีท่านสูงท่านพบว่าตอนออกจากฌานสมาบัติมาเนี่ยจิตใจมันก็กลับมาทุกข์อย่างเดิมอีกแล้วที่หลวงพ่อเคยเห็นนะนักปฏิบัติหลายคนเข้าฌานเข้าสมาธิเก่งๆนะพอออกจากสมาธินะมันร้ายกว่าคนปกติเองนะส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ทุกคนหรอกติดสมาธิไม่พอใจในความสุขความสงบในสมาธิออกมากระทบอารมณ์ข้างนอกนะยังกับลูกระเบิดลงมากลางบ้านเลยหงุดหงิดไปหมดเลยนะร้อนไปหมดเลยเพราะอยู่ข้างในมันเย็นโลกธรรมดานี่แหละร้อนในขณะที่คนทั่วๆไปเขาอยู่กับโลกอย่างนี้เขาไม่ร้อนพวกที่เคยอยู่ในสมาธิมาแล้วเนี่ยออกมากระทบโลกนั้นถ้าเป็นพวกติดสมาธินะจะพบว่าโลกนี้อยู่ไม่ไหวเลยน่าเกลียดเราร้อนไม่มีความสุขที่แท้จริงเนี่ยความสุขนะที่พระพุทธเจ้าท่านผ่านมาเจ้าชายสิทธัตถะผ่านกามสุขท่านก็ผ่านฌานสุขท่านก็ได้ฌานที่สูงที่สุดคือได้เนวสัญญานาสัญญายตนะนะเป็นอรูปฌานที่สูงที่สุดแล้วท่านก็ยังเห็นว่ามันไม่มีสาระแก่นสารไม่มีความสุขที่แท้จริง
นี่ท่านก็ลงมือค้นหาเส้นทางของท่านในสุดท่านก็พบเส้นทางของการเจริญสตินี่แหละเมื่อเราเจริญสตินะเราจะเห็นอะไรเราจะเห็นทุกข์แปลกนะอยากได้ความสุขนะแต่เริ่มต้นต้องเรียนจากทุกข์ก่อนเมื่อไหร่ไม่ทุกข์เมื่อนั้นก็สุขเองแหละไม่ต้องหาความสุขหรอกให้พ้นทุกข์ไปให้ได้มันก็เจอความสุขเอาเองแหละงั้นท่านก็มาหาเส้นทางท่านนะในที่สุดท่านก็พบบารมีท่านเต็มแล้วท่านหาได้ด้วยตัวของท่านเองในเส้นทางของอริยมรรคมีองค์8ทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ย่อลงมาก็เป็นศีลเป็นสมาธิเป็นปัญญาในส่วนของปัญญามันมีปัญญาขั้นต้นนะปัญญาเบื้องต้นก่อนที่จะเจอปัญญาในอริยมรรคนะมันมีปัญญาขั้นต้นปัญญาจากการอ่านปัญญาจากการฟังให้รู้วิธีปฏิบัติรู้ว่าเราจะต้องฝึกตัวเองให้มีความเห็นถูกให้มีความคิดถูกเห็นไหมเริ่มมาจากความคิดความเห็นนะที่เราจมอยู่ในความทุกข์เพราะความคิดเราไม่ถูกความเห็นเราไม่ถูกเราฟังธรรมเราก็ได้ความเห็นถูกในทางทฤษฎีเวลาคิดเราก็คิดไปตามทฤษฎีนะมีความเห็นถูกในทางทฤษฎีมีความคิดถูกในทางทฤษฎีแล้วก็ตั้งอกตั้งใจรักษาศีลนะรักษาศีลในองค์มรรคไปสังเกตให้ดีเริ่มจากอะไรสัมมาวาจาสัมมาวาจานะไม่ได้เริ่มจากอย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าประพฤติผิดในกามสัมมาวาจามีคำพูดถูกคำพูดเนี้ยจะพูดออกมาให้คนอื่นได้ยินหรือพูดอยู่ในใจมันก็คือคำพูดคำพูดที่ประกอบด้วยความเห็นถูกด้วยความคิดถูกนะมันก็เป็นคำพูดที่ถูกคำพูดที่ประกอบด้วยความเห็นผิดประกอบด้วยความคิดผิดมันก็เป็นคำพูดที่ผิดคำพูดที่ถูกคือตัวสัมมาวาจามันมาจากสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกมาจากสัมมาสังกัปปะความคิดถูกใช้ความคิดความเห็นที่ถูกคำพูดก็ถูกนี่คำพูดถูกนะการกระทำมันจะถูกบอกแล้วว่าคำพูดมีทั้งที่พูดให้คนได้ยินกับคำพูดในใจเวลาเราจะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเห็นไหมในใจเราคิดขึ้นก่อนมันพูดในใจก่อนอยากฆ่าตัวนี้นะอยากขโมยคนนี้อยากเป็นชู้คนนี้มันคิดขึ้นมาก่อนนะในใจมันพูดขึ้นในใจอยากทำอย่างนี้อย่างนี้นะเสร็จแล้วมันก็เลยสั่งนะร่างจิตมันก็เลยสั่งให้ร่างกายเราทำไปตามที่จิตมันคิดนึกปรุงแต่งนะอย่างจิตมันอยากด่าเขามันปรุงการด่ามันก็สั่งให้ร่างกายด่าออกมามันโลภมันก็ปรุงให้ร่างกายไปขโมยเขานะหรือมันบ้ากามนะจิตมันบ้ากามมันก็ปรุงให้ร่างกายประพฤติผิดในกามจะทำมาหากินนะก็คิดแต่เรื่องจะเอาเปรียบเขานะงั้นถ้าเรามีความเห็นถูกมีความคิดถูกนะมีคำพูดถูกคำพูดทั้งที่อยู่ในใจคำพูดข้างนอกถูกการกระทำของเราก็ถูกคือสัมมากัมมันตะถ้าสิ่งเหล่านี้ถูกนะการเลี้ยงชีวิตต้องถูกแน่นอนเพราะเราจะรู้ว่าเราไม่ควรทำมาหากินด้วยการเบียดเบียนตัวเองไม่ควรเบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นนะงั้นการทำสัมมาอาชีวะมันจะเกิดขึ้นอาศัยความถูกทั้งหลายนั่นแหละเป็นต้นเหตุ
เมื่อมีความเห็นถูกมีความคิดถูกนี่เป็นส่วนปัญญาเบื้องต้นมีคำพูดถูกมีการกระทำถูกมีการเลี้ยงชีวิตถูกนะนี่เป็นการเริ่มฝึกฝนตัวเองแล้วถัดจากนั้นก็เป็นเรื่องของการพัฒนาจิตในองค์มรรคนั้นธรรมะที่โดยตรงนะตรงกับการพัฒนาจิตโดยตรงเลยก็คือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ3ตัวสัมมาวายามะเป็นตัวชี้กรอบนะว่าที่เราปฏิบัติมาทั้งหมดหรือมุ่งปฏิบัติไปเนี่ยไม่ใช่มุ่งเอาดีเอาสุขเอาสงบนะแต่มุ่งเพื่อลดละอกุศลที่กำลังมีมุ่งปฏิบัติเพื่อปิดกั้นอกุศลใหม่ไม่ให้เกิดที่ลงมือปฏิบัตินั้นเพื่อให้กุศลที่ยังไม่เกิดได้เกิดขึ้นเพื่อให้กุศลที่เกิดแล้วเจริญขึ้นขอย้ำคำว่ากุศลนะไม่ใช่บุญไม่ใช่บุญนะบุญกับกุศลยังแตกต่างกันบุญเป็นการทำความดีทั่วๆไปแต่กุศลเนี่ยเป็นการทำความดีโดยรู้ว่าทำไปเพราะอะไรอย่างเราทำบุญใส่บาตรเนี่ยเราใส่บาตรได้บุญไหมได้บุญอย่าว่าแต่ให้ข้าวกับพระเลยให้ข้าวกับหมาก็ยังได้บุญเลยนะทำทานก็เป็นบุญอย่างหนึ่งทานนามัยเป็นบุญแต่ถ้าเราใส่บาตรแล้วก็โลภนะหวังผลตอบแทนหวังว่าจะถูกหวยหวังอย่างโน้นหวังอย่างนี้นะอันนั้นได้บุญนะแต่ไม่มีกุศลหรอกเพราะโง่กุศลแปลว่าฉลาดฉลาดก็คือรู้เหตุรู้ผลรู้ว่าเราทำอะไรเพราะอะไรนะที่เราทำทานถือศีลภาวนาเนี่ยเพื่อลดละกิเลสเพื่อเจริญกุศลตัวกุศลก็คือตัวศีลตัวสมาธิตัวปัญญานี่แหละนะเป็นรูปร่างของกุศลตัวเนื้อแท้ของสิ่งที่เรียกว่ากุศลจริงๆนั้นคือตัวไม่โลภตัวไม่โกรธตัวไม่หลงเนี่ยถ้าเรารู้นะตัวสัมมาวายามะเนี่ยมันรู้ว่าความเพียรชอบนะเพียรไปเพื่อลดละกิเลสเพื่อทำกุศลให้ถึงพร้อมแล้วถัดจากนั้นนะเราก็มาเจริญสติทำอะไรแล้วกิเลสที่มีอยู่ดับไปอกุศลที่มีอยู่ดับไปอกุศลใหม่ไม่เกิดทำยังไงกุศลที่ยังไม่เกิดก็เกิดทำยังไงกุศลที่เกิดแล้วก็เจริญขึ้นก็คือการเจริญสตินั่นเองทันทีที่เรามีสตินะอกุศลที่มีอยู่จะดับทันทีอกุศลใหม่จะไม่เกิดในขณะที่มีสติในขณะที่มีสตินั้นกุศลได้เกิดแล้วเพราะตัวสติเป็นตัวกุศลนะแล้วถ้าเราฝึกมีสติเนืองๆบ่อยๆนะกุศลก็เจริญขึ้นเกิดเป็นสมาธิเป็นปัญญาที่แก่กรอบขึ้นมาในส่วนก็เกิดวิมุตตินะเป็นโลกุตตรกุศลวิมุตติเพราะฉะนั้นเราจะต้องเจริญสตินะการเจริญสติไม่ใช่แปลว่าไม่กินเหล้าคนละเรื่องกันตามข้างๆขวดเหล้าชอบเขียนนะดื่มสุราทำให้ขาดสตินะสติจริงๆคือสติปัฏฐานนะสิ่งที่เรียกว่าสัมมาสตินะพระพุทธเจ้าอธิบายคำว่าสัมมาสติด้วยสติปัฏฐานคือการมีสติระลึกรู้กายระลึกรู้เวทนาระลึกรู้จิตระลึกรู้สภาวะธรรมนะรูปธรรมนามธรรมกุศลอกุศลอะไรพวกนี้ระลึกรู้เหตุรู้ผลของมันนี่เรียกว่าเจริญธรรมานุปัสสนางั้นถ้าเรามีสติขับรถไม่ตกถนนมีสติไหมมีแต่เป็นสติอย่างโลกนะถ้าสติอย่างแท้จริงก็คือรู้สึกกายรู้สึกใจไว้นั่นแหละตัวสัมมาสติร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะจิตใจเคลื่อนไหวรู้สึกนี่พอเรามีสติบ่อยๆนะอย่างจิตเราไหลไปคิดเรารู้สึกนะรู้ทันสติรู้ทันว่าจิตมันไหลไปแล้วทันทีที่สติระลึกรู้สภาวะธรรมถูกต้องตามความเป็นจริง
ตรงปัจจุบันอย่างจิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดปุ๊บจิตที่ไหลไปคิดคือจิตฟุ้งซ่านเป็นจิตมีโมหะเรียกอุทธัจจะชนิดอุทธัจจะฟุ้งซ่านเรามีสติรู้ว่าจิตไหลไปคือรู้ว่าจิตฟุ้งซ่านความฟุ้งซ่านจะดับทันทีเมื่อกี้บอกแล้วใช่ไหมพอมีสติอกุศลจะดับทันทีกุศลจะเกิดทันทีไม่ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นคือสมาธิจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติอย่างจิตเราโกรธเรามีสติรู้รู้จิตโกรธความโกรธจะดับจิตจะตั้งมั่นเด่นดวงขึ้นมามีสมาธิขึ้นมาเพราะอาศัยสติระลึกรู้สภาวะธรรมจะเป็นรูปธรรมหรือนามธรรมก็ได้เนี่ยเคลื่อนไหวเงี้ยทีแรกก็เคลื่อนแล้วใจลอยนะเกิดสติระลึกได้นี่รูปมันกำลังเคลื่อนไหวอยู่สมาธิคือความตั้งมั่นจะเกิดขึ้นอัตโนมัติในตำราถึงสอนนะว่าถ้ามีสัมมาสติบริบูรณ์สัมมาสมาธิก็จะบริบูรณ์พอสัมมาสมาธิบริบูรณ์เนี่ยจิตมันจะเป็นผู้รู้ขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานสัมมาสมาธิก็จะทำหน้าที่ของมันต่อไปถ้าเรามีสัมมาสมาธิสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสัมมาญาณะความอย่างรู้ที่ถูกอย่างรู้รูปธรรมอย่างรู้นามธรรมตามที่มันเป็นก็จะเห็นมีญาณทัศนะนะมีปัญญาเห็นมันคำว่าญาณไม่ต้องตกใจนะญาณคือชื่อของปัญญาเพราะฉะนั้นการที่เรามีสัมมาสมาธินะมีจิตตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวมีสติระลึกรู้รูปนามที่เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงสัมมาญาณะก็จะมีขึ้นมาความรู้ถูกความเข้าใจถูกก็จะเกิดขึ้นก็จะเห็นความจริงรูปธรรมนี้ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์นามธรรมก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์จะเห็นอย่างนี้นะเมื่อเห็นอย่างมากๆแล้วนะสุดท้ายสัมมาวิมุตติก็เกิดขึ้นทำไมวิมุตติยังต้องมีคำว่าสัมมาเพราะมิจฉาวิมุตติมีนะอย่างพวกนั่งสมาธิวูบหมดความรู้สึกตัวนะบอกว่าบรรลุมรรคผลนะนั่นมิจฉาวิมุตตินะจิตตกไปในภูมิของอสัญญีอสัญญาสัตตาหรือนั่งแล้วก็รู้โน่นรู้นี่รู้เลขรู้หวยนะรู้อดีตรู้อนาคตรู้โน่นรู้นี่ไปนะไม่ได้เห็นความเป็นจริงของรูปนามกายใจไม่มีวิมุตติเพราะไม่มีสัมมาญาณะไม่มีความอย่างรู้ที่ถูกอย่างรู้ที่ถูกก็คืออย่างรู้ความเป็นไตรลักษณ์ของรูปธรรมนามธรรมนั่นแหละสุดท้ายนะวิมุตติเหมือนก็เกิดขึ้นมีสัมมาวิมุตติความหลุดพ้นที่ถูกต้องคืออริยมรรคอริยผลจะเกิดอย่างศาสนาอื่นเขาก็มีนะอย่างพวกพราหมณ์ฮินดูอะไรเนี้ยเขาภาวนาไปจิตบรรลุโมกขะถือว่าเขานิพพานของเขานิพพานแบบของเขามันก็ไม่ใช่ตัวสัมมาวิมุตติแต่เป็นวิมุตติแบบของเขาเป็นวิมุตติที่ยังไม่พ้นการเวียนว่ายตายเกิดเพราะฉะนั้นแต่ละลัทธิแต่ละศาสนานะเขาก็มีเป้าหมายสูงสุดของเขาตัวนั้นเป้าหมายสูงสุดนั่นแหละเป็นตัววิมุตติของเขาแต่มันไม่ใช่ตัวสัมมาวิมุตติสัมมาวิมุตติก็คือตัวอริยมรรคอริยผลเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นนะถ้าสัมมาญาณะความอย่างรู้ของเราถูกต้องมากพอเมื่อเรามีจิตที่ตั้งมั่นนะมีสติระลึกรู้รูปนามด้วยจิตที่ตั้งมั่นมีสติระลึกรู้รูปนามเนี่ยเป็นการทำความเพียรอยู่แล้วนะเป็นสัมมาวายามะอยู่แล้วเป็นการพัฒนาสัมมาสติอยู่แล้วแล้วก็ทำให้สัมมาสมาธิเกิดขึ้นนี่พอเรามีสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะสัมมาญาณะคือตัวปัญญาก็จะเกิดขึ้น
มีปัญญาเกิดขึ้นแล้วตัววิมุตติมันก็จะเกิดขึ้นพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกไม่มีใครทำจิตให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้จิตบรรลุมรรคผลนิพพานเองเมื่อปัญญาแก่รอบนี่ปัญญาอยู่ๆไม่เกิดหรอกอาศัยสติกับสมาธิที่ถูกต้องก็คือเป็นสติเป็นสมาธินะเพื่อลดละอกุศลเจริญกุศลนี่เราจะพัฒนาจิตใจในระดับนี้ได้ดีนะต้องมีความคิดถูกมีความเห็นถูกในเบื้องต้นก่อนก็ต้องมีคำพูดที่ถูกมีการกระทำที่ถูกมีการเลี้ยงชีวิตที่ถูกอันนั้นเป็นพื้นฐานถ้าคำพูดเราไม่ดีเรามาภาวนายังไงมันก็ไม่ดีหรอกถ้าการกระทำของเรายังผิดศีลอยู่มาภาวนายังไงมันก็ไม่ดีขึ้นมาได้หรอกอันนี้ถ้าเป็นโยมอาจจะไม่รู้สึกนะแต่พระเนี่ยรู้เลยพระพอทำผิดศีลนิดหน่อยนะภาวนาไม่ได้เลยนะจิตเศร้าหมองเลยไม่มีคนอื่นรู้ตัวเองรู้เท่านั้นแหละจิตเศร้าหมองทันทีเลยภาวนาไม่ขึ้นนะงั้นพอศีลดีนะการที่จะมาฝึกจิตฝึกใจให้มีสติมีสมาธิอะไรเงี้ยมันก็ทำได้ดีงั้นพวกเรายังฝึกจิตฝึกใจไม่ได้ดีก็รักษาศีลไว้ให้ดีก่อนแล้วก็พยายามฝึกนะฟังธรรมะอะไรเนี่ยศึกษาธรรมะไปให้มีความเห็นถูกให้มีความคิดถูกความคิดถูกเป็นไงความคิดถูกคือความคิดนะที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่นสัตว์อื่นนะด้วยอำนาจของราคะด้วยอำนาจของโทสะด้วยอำนาจของโมหะคิดไปด้วยอำนาจของราคะเรียกว่ากามวิตกตรึกไปด้วยอำนาจของราคะนี่คิดเลอะเทอะไปคิดไปในทางไม่ดีเรียกว่าพยาบาทวิตกพยาปาทาวิตกแล้วคิดไปด้วยอำนาจโมหะนะเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นด้วยโมหะอย่างคิดว่าตายแล้วศูนย์เนี่ยเพราะงั้นโกงเขาได้ก็โกงปล้นเขาได้ก็ปล้นเป็นชู้กับเขาได้ก็เป็นนะอันนี้เบียดเบียนทั้งตัวเองเบียดเบียนทั้งผู้อื่นนะด้วยความเห็นผิดมีวิหิงสาวิตกเบียดเบียนไปด้วยอำนาจของโมหะเนี่ยเราต้องฝึกนะมีความคิดก็ถูกมีความเห็นถูกมีความคิดถูกมีคำพูดถูกมีการกระทำถูกมีการเลี้ยงชีวิตถูกแล้วก็ลงมือภาวนามีเป้าหมายที่ถูกลดละกิเลสเจริญกุศลจะลดละกิเลสเจริญกุศลได้ต้องมีสติระลึกรู้กายระลึกรู้ใจไปพอมีสติถูกต้องสมาธิที่ถูกต้องหรือตัวผู้รู้จิตที่เป็นผู้รู้คือจิตที่มีสมาธิที่ถูกต้องมันจะเกิดขึ้นเองโกรธแล้วรู้ว่าโกรธเนี่ยความโกรธดับตัวรู้จะเกิดนะโลภรู้ว่าโลภความโลภดับตัวรู้จะเกิดอัตโนมัติเลยฟุ้งซ่านใจลอยรู้ว่าฟุ้งซ่านรู้ว่าใจลอยความฟุ้งซ่านใจลอยดับผู้รู้เกิดนะจิตตั้งมั่นทันทีร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกขึ้นมาจิตตั้งมั่นทันทีอาศัยสตินะสัมมาสติที่บริบูรณ์จะทำให้สัมมาสมาธิเจริญขึ้นมาบริบูรณ์ได้พอจิตเราตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วสติระลึกรู้รูปรู้นามอะไรนี้นะมันจะเห็นแต่ไตรลักษณ์นะไม่ได้เห็นเรื่องอื่นหรอกพอเห็นอย่างแท้จริงเนี่ยเรียกว่าเราเจริญในญาณทัศนะที่ถูกแล้วทำวิปัสสนาญาณอยู่ถูกต้องเรียกสัมมาญาณะในตัววิปัสสนาญาณนั่นแหละสุดท้ายอริยมรรคอริยผลมันก็เกิดสัมมาวิมุตติเกิดขึ้นนี่คือเส้นทางนะวันนี้เล่าตั้งแต่ข้างต้นเลยนะจนถึงสัมมาวิมุตติหลังจากนั้นมันไม่มีคำพูดแล้วหลวงปู่ดูลย์ท่านเคยสอนนะว่าคนที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะเขาไม่รู้สึกหรอกว่าเขาบรรลุอะไรไม่ได้รู้สึกว่าฉันเป็นพระอรหันต์ถ้ายังรู้สึกฉันเป็นพระอรหันต์เนี่ยเธอไม่ใช่พระอรหันต์นะถ้ารู้สึกอย่างนั้นไม่ใช่หรอกเห็นอะไรก็เห็น
รูปธรรมมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นามธรรมทั้งหลายนะมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้ไม่มีตัวเราไม่มีของเรามันว่างเปล่าพูดถึงคำว่าว่างๆนะเมื่อก่อนหลวงพ่อพุทธทาสนะท่านพูดเรื่องว่างๆเนี่ยเยอะนะพวกที่เรียนตำรามากนะโจมตีท่านใหญ่เลยจิตว่างไม่มีจิตไม่เคยว่างหรอกจิตจะต้องมีอารมณ์ท่านไม่เคยเถียงด้วยเลยเพราะท่านรู้ว่าเถียงไปก็ไร้ประโยชน์ไอ้เรื่องมีจิตก็ต้องมีอารมณ์นะท่านก็รู้ทำไมท่านจะไม่รู้แต่ท่านพูดถึงจิตว่างนั้นมันว่างอีกระดับหนึ่งนะถ้าเราภาวนานะเราจะเห็นจิตนั้นมันว่างจริงๆนะมันว่างจริงๆเมื่อไหร่จิตพ้นจากความปรุงแต่งเราก็จะเห็นจิตว่างนั่นแหละถ้าจิตยังหลงอยู่ในความปรุงแต่งจิตก็ไม่ว่างทำไมจิตยังปรุงแต่งอยู่เพราะจิตมีตัณหาทำไมจิตมีตัณหาเพราะจิตยังโง่อยู่ยังมีอวิชชาอยู่งั้นท่านพูดเรื่องว่างๆนะถูกของท่านนะถูกแต่มันว่างคนละแบบกับที่คนทั่วไปเขารู้จักถ้าเราภาวนาลงไปดูนะมันอัศจรรย์ธรรมะมันพูดไม่ออกนะมันไม่มีคำพูดเนาะค่อยๆภาวนาไปเอาวันนี้เอาเท่านี้แหละเทศจนไม่มีคำพูดเราก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะอยู่ที่ต้องทำเอาเองละต่อไปเตรียมส่งกันบ้านเบอร์ 1โยมอยู่สิงคโปร์ปฏิบัติโดยดูความคิดและทำในรูปแบบเป็นประจำ เห็นมือไม่ใช่เรามีคืนหนึ่งฟุ้งซ่านมากแต่คิดว่าไม่สงบไม่เป็นไรจึงหลับตาและเห็นความฟุ้งซ่านเป็นรูปภาพภาพเก่าหายไปภาพใหม่เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วเห็นว่ามันบังคับไม่ได้แล้วเห็นความคิดดับชัดเจนมากจนสะดุ้งเห็นบางสิ่งเปลี่ยนแปลงเป็นจังหวะทีๆจากนั้นรู้กายรู้ใจได้เป็นอัตโนมัติใจมีกำลังและวางความคิดได้ง่ายขึ้นขอกันบ้านค่ะที่พูดมามันก็ใช้ได้นะพยายามฝึกไปเรื่อยๆขณะนี้จิตมีสมาธิถูกต้องไหมใช้พยักหน้าสายหน้าหลวงพ่อจะถามคำถามแบบ yes no เท่านั้นเองนะขณะนี้คิดว่าจิตเราถูกยังเอาตอบซื่อๆนะตอบอย่างที่เราเห็นจริงๆอย่างที่เราคิดจริงๆนะอย่างตรงนี้สงสัยรู้ไหมเวลาเราสงสัยรู้สึกไหมจิตเราถลำลงไปอยู่ในโลกของความคิดแล้วนะงั้นเวลากิเลสเกิดนะจิตจะถลำไปอยู่ในโลกของความคิดเรื่อยๆนะหรือบางทีเราทำกรรมฐานอยู่อย่างเราหายใจอยู่บางทีจิตถลำลงไปอยู่ที่ลมหายใจก็มีทำไมจิตถลำไปทั้งที่มีสติรู้สภาวะอยู่นะเพราะสมาธิมันยังไม่พอสังเกตไหมสมาธิของเราตรงนี้มันยังมีการบังคับตัวเองอยู่มันไม่ใช่ว่าเผลอไปแล้วรู้แล้วจิตตั้งมั่นขึ้นมาแต่มันมีการควบคุมตัวเองไม่ให้เผลองั้นสมาธิตัวนี้ยังเป็นสมาธิที่ไม่สบายหรอกอึดอัดทำเราเครียดนะเรามาฝึกสมาธิอย่างที่หลวงพ่อสอนตะเกียนะมีสติรู้เท่าทันรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายที่กำลังปรากฏถ้ารู้จิตใจได้รู้จิตใจไปเช่นจิตมันสุขจิตมันทุกข์จิตมันดีจิตมันชั่วเห็นไหมมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสุดท้ายเราก็จะพบว่าจิตนั้นเป็นแค่คนดูความสุขความทุกข์ความดีความชั่วเป็นของถูกรู้ถูกดูผ่านมาผ่านไปจิตเป็นคนดูเราไม่ได้เจตนาทำให้จิตเป็นคนดูไม่ได้จงใจตั้งมันไว้ถ้าจงใจตั้งนั้นมันจะแน่นมันจะหนักแน่นดูออกยังนั่นแหละไปดูเอานะถ้ายังจงใจอยู่นะมันจะแน่นนะสมาธิตัวนี้ยังไม่ดีนะ
สตินะว่องไวแล้วแต่สมาธิยังไม่สมบูรณ์นี่บางคนก็งงมีสติมันก็ต้องมีสมาธิอัตโนมัติสิอย่างเงี้ยแต่สติตัวเนี้ยมันไม่ได้ไประลึกรู้สภาวะนะมันถลำลงไปเพ่งไปจ้องสภาวะจ้องมีแน่นถ้าสติใช้งานสติไม่ถูกนะตัวสัมมาสมาธิที่ถูกมันก็ไม่มีแล้วก็จะมีสมาธิชนิดที่แข็งเครียดเนี่ยเราก็รู้ทันไม่ใช่แล้วอันนี้จงใจบังคับตัวเองมากไปดูออกไหมจิตมันคลายออกดีนะจิตมันรวบเข้ามาแล้วแน่นก็รู้นะจิตมันคลายออกก็รู้สังเกตไหมตรงที่คลายออกเราไม่ได้ทำอะไรมันคลายเองแค่เรารู้ว่าเราจงใจทำอยู่เท่านั้นพอเรารู้สภาวะถูกจริงๆนะสมาธิเกิดอะไรจิตถูกต้องขึ้นมาเลยแต่ถ้าเราไปเพ่งไปจ้องก็เป็นสติที่ไม่ดีเป็นสติที่ไม่ดีสติที่ดีนี่แค่ระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมแล้วตัวสมาธิมันจะเกิดเองเบอร์ 2ภาวนาตามหลวงพ่อมาประมาณ2 ปีพุทโธแล้วติดไปในทางเพ่งเหมือนภาวนาเคร่งเครียดไปยังติดในอารมณ์ยังมีโลภโกรธหลงครบบางทีรู้ทันบ้างรู้ไม่ทันบ้างแต่ไม่ทิ้งสติปัฏฐาน4รบกวนหลวงพ่อชี้แนะค่ะจิตยังฟุ้งซ่านอยู่นะเพราะฉะนั้นทำในรูปแบบของเราอาจจะไม่ใช่เรื่องกันไปนั่งสมาธินานๆก็ได้รูปแบบเช่นรู้สึกร่างกายที่เคลื่อนไหวนะใช้ความเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นรูปแบบของการปฏิบัติอย่างเราทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านจัดบ้านอะไรซักผ้ารีดผ้าอะไรนั่นนะเห็นร่างกายมันทำงานไปเหมือนเห็นคนอื่นทำงานเราเห็นร่างกายมันทำงานไปเหมือนเห็นคนอื่นมันทำงานดูไปเรื่อยๆใจมันจะค่อยๆตั้งมั่นมีสมาธิมากขึ้นนะตัวนี้ใจมันยังวอกแวกไปมันห่วงโน้นห่วงนี้ไปเรื่อยๆนะนี่เรารู้ทันเลยแทนที่จะปล่อยให้ใจวอกแวกไปหรือพยายามบังคับใจให้ไม่วอกแวกเราไม่ทำทั้ง2 อย่างปล่อยไปเราก็ไม่ทำบังคับอยู่เราก็ไม่ทำแต่เรามีเครื่องอยู่เราใช้ร่างกายเนี่ยเป็นเครื่องอยู่ร่างกายเคลื่อนไหวจิตเป็นคนรู้เหมือนเห็นคนอื่นเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะไม่น้อมจิตให้ซึมไม่น้อมจิตให้นิ่งยังติดในการที่จะน้อมจิตให้นิ่งๆอย่าน้อมให้มันซึมอย่าน้อมให้มันนิ่งรู้สึกไปนะเราจะรู้สึกจิตใจเนี้ยมันแช่มชื่นเบิกบานนะรู้ไปตามธรรมดานะพอจิตรู้เกิดเนี่ยจิตมันจะมีความสุขมันในตัวของมันเองนะเบอร์ 3ปฏิบัติในรูปแบบทุกวันเห็นว่าที่โกรธแล้วไม่หายโกรธเพราะจิตเคลื่อนไหลไปรวมกับความโกรธเห็นว่าที่โกรธเพราะมีตัวเราอยู่เวลาความรู้สึกต่างๆเกิดขึ้นเช่นหดหู่แล้วไม่ดับจะตั้งสติระลึกว่าเพราะจิตไม่ตั้งมั่นสิ่งที่ติดขัดคือจิตชอบหลบโดยตัดความรับรู้ทั้งทางกายและทางใจโดยเฉพาะเวลามีเรื่องกังวลใจพยายามรู้สึกตัวแต่บางครั้งก็สู้ไม่ไหวที่ผ่านมาเข้าใจว่าพอจะแยกธาตุแยกขันธ์และเจริญปัญญาบ้างแล้วใช่ไหมคะใช่นะแต่พยายามอยู่กับเครื่องอยู่นะอย่างขยับมืออย่างเงี้ยนะไม่มีอะไรทำก็นั่งขยับมือเล่นนะขยับท่าไหนก็ได้เคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไปไม่งั้นใจมันจะไปบังคับตัวเองมากไปใจมันจะอึดอัดนะแน่นๆอย่าบังคับเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไปเห็นไหมเนี่ยร่างกายเคลื่อนไหวเห็นเหมือนเห็นคนอื่นเคลื่อนไหวลองยิ้มสิรู้สึกไหมร่างกายยิ้มต้องดูกระจกไหมถึงจะรู้ไม่ต้องรูปที่เคลื่อนไหวเนี่ยรู้ด้วยใจ
นะไม่ได้รู้ด้วยตาอย่างเรายิ้มเนี่ยเราไม่เห็นนะว่าเรายิ้มแต่เรารู้สึกมันรู้ด้วยใจเนี่ยเรามีใจเป็นคนรู้ไปเรื่อยๆนะเห็นรูปมันขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไรเราคอยรู้สึกไปแล้วถัดจากนั้นก็ค่อยสังเกตต่อไปรูปที่เคลื่อนไหวอยู่ไม่ใช่ตัวเราหรอกเหมือนหุ่นยนต์ตัวหนึ่งเท่านั้นเองเนี่ยค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปสบายๆนะอย่าเคร่งเครียดภาวนาเคร่งเครียดไม่ดีหรอกเหนื่อยนะเป็นอัตตกิลมัฏฐานุโยคทำตัวเองลำบากภาวนาสบายๆยิ้มหวานไหมสังเกตไหมตรงที่ยิ้มหวานเนี่ยใจมันคลายออกรู้สึกไหมเนี่ยจะปฏิบัติแล้วนะใจโอ้ยเธอทรมานฉันมากไปอ้าวเบอร์ 5เบอร์ 4หายไปไหนเบอร์ 4ยกมือหน่อยครับอ๋อหนีไปอยู่ข้างล่างทุกวันเดินจงกรม30 นาทีนั่งสมาธิ30 นาทีระหว่างวันมีสติรู้กายรู้ใจเวลาทำสมาธิพิจารณาขันธ์5โดยมีไตรลักษณ์กำกับเมื่อกำลังไม่พอก็ทำสมถะกำหนดลมหายใจเข้าออกมีอาการวูบจากนั้นก็รู้สึกตัวเป็นพักๆที่ผมปฏิบัตินี้ควรเพิ่มเติมตรงไหนเพื่อเข้าถึงมรรคผลครับทำให้สม่ำเสมอนะอย่าหวังผลปฏิบัติเป็นพุทธบูชาไม่หวังผลถ้าหวังผลแล้วไม่ได้หรอกเพราะว่ามันปฏิบัติเพื่อจะเอาเราปฏิบัติเพื่อจะวางนะไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อจะเอางั้นอย่าไปมุ่งมั่นเพื่อจะเอามรรคผลให้ได้อะไรเงี้ยจะไม่ได้อะไรหรอกแต่ปฏิบัติเพื่อทำลายความเห็นผิดว่ากายนี้ใจนี้คือตัวเราของเราค่อยๆเรียนรู้ไปกายนี้มันเป็นตัวเราจริงไหมจิตใจนี้มันเป็นตัวเราจริงไหมค่อยๆรู้ค่อยๆดูไปแล้วตอนไหนฟุ้งซ่านก็ทำความสงบเข้ามานั้นถูกแล้วพอสงบแล้วก็มาดูกายมาดูใจมันเป็นตัวเราจริงไหมสังเกตไปเรื่อยๆเบอร์ 5เบอร์ 5โยมอยู่ออสเตรเลียในรูปแบบสวดมนต์ก่อนนอนและนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทธออกโทถ้าง่วงจะเดินเห็นร่างกายเดินใจเป็นคนดูในชีวิตประจำวันฟังเทศของหลวงพ่อทุกวันทำงานไปดูกายทำงานใจเป็นคนดูถ้าฟุ้งซ่านมากก็ท่องพุทโธรู้สึกตัวบ้างแต่ยังหลงยาวอยู่ที่โยมทำอยู่เดินปัญญาบ้างหรือยังคะมันก็เดินบ้างแล้วล่ะการเดินปัญญานะมันจะเลยขั้นคิดไปมันจะเป็นขั้นรู้สึกอย่างร่างกายเนี่ยทีแรกเราก็รู้สึกร่างกายเฉยๆรู้ร่างกายอยู่เฉยๆนะแต่มาเราก็แค่รู้สึกมันนะรู้สึกร่างกายเนี่ยก่อนจะถึงขั้นรู้สึกได้ว่าร่างกายไม่ใช่เราทีแรกอาจจะช่วยคิดก่อนนะรู้กายอยู่เฉยๆไม่ดีนิ่งๆเฉยๆเราก็ช่วยมันคิดว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรานะเป็นของถูกรู้ถูกดูอันนี้ยังช่วยคิดอยู่นะเป็นจุดตั้งต้นกระตุ้นให้จิตหัดเดินปัญญาตรงที่จิตเดินปัญญาจริงๆมันเลยขั้นคิดไปมันเป็นขั้นเห็นมันเห็นร่างกายที่ทำงานอยู่เนี่ยไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรามันเห็นมันไม่ใช่คิดเอาถ้ายังคิดเอาก็เป็นปัญญาขั้นต้นแต่ถ้าเห็นเอาเนี่ยขึ้นวิปัสสนาแล้วอย่าน้อมใจให้ซึมนะอย่าไปแกล้งแต่งใจให้ซึมลองขยับมือสิยังติดนิ่งอยู่รู้สึกไหมมันมีตัวหนึ่งในนี้นิ่งอยู่เห็นไหมร่างกายมันเคลื่อนไหวได้แต่ในนี้มันมีตัวที่นิ่งอยู่ตัวหนึ่งนะไอ้จิตเรามันเป็นนิ่งอยู่ต้องหัดปล่อยนะให้เห็นในตัวที่นิ่งเนี่ยมันเกิดดับได้
เวลาเราหลงไปคิดใช่ไหมตัวที่รู้ตัวนิ่งๆก็ดับกลายเป็นจิตหลงคิดนะเพราะฉะนั้นหลงคิดก็ยังดีนะมันจะทำให้เราไม่ไปติดไอ้ตัวนิ่งๆอ่ะถ้าเราติดตัวนิ่งๆนะมันไปต่อไม่ได้จริงอ่ะเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะเป็นไตรลักษณ์เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงเหลือจิตอันเดียวอ่ะที่นิ่งอยู่อย่าให้เหลือตัวนิ่งนะแล้วก็รู้สึกตัวไปด้วยจิตที่สบายๆด้วยจิตที่รู้ด้วยจิตที่ตื่นด้วยจิตที่เบิกบานถ้ารู้ด้วยจิตที่เครียดแข็งอันนั้นยังไม่ถูกหรอกตรงนี้ดีกว่าตะกี้แล้วรู้สึกไหมสังเกตไหมใจมันโปร่งขึ้นเนี่ยธรรมดามันสบายนะจิตที่ธรรมดาเนี่ยแล้วรู้ไหมร่างกายไม่ใช่เราเนี่ยเห็นได้แล้วว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเราไม่ต้องคิดเลยรู้สึกไหมมันเหมือนโพรงเหมือนถ้ำนะที่จิตมาอยู่ข้างในมันไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเพราะฉะนั้นถ้าจิตเราถูกจิตเรามีสมาธิที่ถูกปัญญามันถึงจะเกิดถึงจะเห็นได้ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะงั้นจิตต้องถูกถึงจะเดินปัญญาได้จริงถ้าจิตไม่ถูกคือจิตติดล็อกนิ่งๆอยู่เดินปัญญาไม่จริงยังคิดเอาอยู่เป็นปัญญาขั้นต้นยังไม่ขึ้นวิปัสสนาถ้าวิปัสสนานะจิตเราถูกแล้วจิตเป็นแค่คนดูเห็นร่างกายเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่ตัวเราของเราเห็นจิตใจมันทำงานเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวชั่วไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเนี่ยเราทำวิปัสสนาแล้วนะอย่าปล่อยใจอย่าไปทำใจให้มันนิ่งๆก็แล้วกันนะที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะดีไปทำอีกเบอร์ 6เนี่ย5 คนเนี่ยนะมาจากต่างประเทศซะ3แล้วนะรู้สึกซูมนี่เข้าท่าเนาะคนไกลๆส่งกันบ้านได้ เบอร์ 6เดินจงกรมทุกวันระหว่างวันเห็นร่างกายหายใจเข้าออกเห็นใจที่หนีไปคิดเพ่งน้อยลงเผลอบ่อยขึ้นเวลาสบายใจเห็นใจมีความสุขรู้สึกชอบและคิดว่าอยู่ไม่นานเดี๋ยวก็หายไปเวลามีอะไรขัดใจเกิดโทสะแน่นและอึดอัดรู้สึกทุกข์เลยย้อนมาดูกายแทน ขอหลวงพ่อเมตตาช่วยชี้แนะด้วยค่ะใจมันทุกข์เห็นทุกข์มันก็ดีแล้วใจมันอยากสุขเห็นไหมมันไม่ยอมดูทุกข์หนีมาดูกายพระพุทธเจ้าท่านสอนนะว่าทุกข์ให้รู้ท่านไม่ได้บอกว่าทุกข์ให้ละหรือทุกข์ให้หนีนะยกเว้นมันทุกข์มากจริงมันเครียดมากจริงไม่ไหวแล้วนะอันนั้นเราหนีด้วยการทำสมถะการทำสมถะเป็นที่หลบเวลาเดินปัญญานะมันจะเหนื่อยมันจะทุกข์ขึ้นมาทำสมถะพักผ่อนงั้นอย่างเราดูจิตใจแล้วแหมมันเครียดมากเลยไม่ไหวแล้วมาดูร่างกายการที่เราดูร่างกายนี้คือการทำสมถะแล้วนะถามว่าผิดไหมไม่ผิดหรอกแต่อย่าให้มันเคยตัวถ้าเห็นทุกข์ปุ๊บหนีปั๊บทุกข์ปุ๊บหนีปั๊บนะมันจะไปพ้นทุกข์ได้ยังไงมันก็หนีไปเรื่อยๆนะต้องสู้นะสู้ได้ก็สู้ไม่ไหวก็กลับมาอยู่กับกายให้จิตใจผ่อนคลายพอจิตใจผ่อนคลายแล้วก็กลับไปเจริญปัญญาต่อไปดูความปรุงแต่งทั้งหลายเกิดขึ้นไม่เห็นมีอะไรเลยมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นเลยดูอย่างนี้นะอย่างขณะนี้จิตมีความสุขรู้สึกไหมเนี่ยรู้ไปเลยนะทีเวลามีความสุขแล้วยอมดูนะว่ามีความทุกข์วิ่งหนีเลยนะสู้หน่อยแต่อย่าสู้จนเครียดนะถ้าเครียดมันไม่ถูกแล้วดูจิตไปจนไม่ไหวนะก็กลับมาดูกายก็ถูกแล้วละได้สมาธิมีกำลังแล้วกลับไปดูจิตต่อเบอร์ 7มีกายเป็นวิหารธรรมจิตมีอะไรมากระทบรู้แล้วกลับมาที่กายว่างจากการทำงานและระหว่างทำงานที่ไม่ได้ใช้ความคิดก็จะรู้สึกลงที่กายเคยเห็นกายเดินไปหยิบของแยกเป็นส่วนหนึ่งเสียงที่พูดออกจากปากเป็นอีกส่วนหนึ่งจิตที่ไปเห็นเป็นอีกส่วนหนึ่งจิตเห็นอนิจจังกับอนัตตา
ตอนเลิกงานทำในรูปแบบทุกวัน โดยมีสติระลึกลงที่กาย ขอหลวงพ่อเมตตาแนะนำค่ะทำถูกแล้วนะแต่เวลาเรารู้ลงที่กายอย่าให้จิตมันถลำลงไปอยู่ในกายก็แล้วกันดูแบบคนมองนอกนะอย่าให้มันจมลงไปในกายดูอยู่แบบคนวงนอกอ่ะไม่มีส่วนได้เสียกายจะดีไม่ดีสุขไม่สุขทุกข์ไม่ทุกข์อะไรนะจิตไม่เกี่ยวจิตเป็นแค่คนรู้คนดูแบบคนวงนอกไปเรื่อยๆที่ฝึกอยู่ใช้ได้นะสังเกตดูจิตไม่เข้าฐานก็รู้นะดูออกไหมตอนนี้จิตไม่เข้าฐานจิตมันเข้าจอนะเนี่ยรู้อย่างนี้เลยนะจิตไหลไปอยู่ในจอแล้วรู้ทันพอรู้แล้วมันก็เบิกบานขึ้นมารู้สึกไหมทำไมมันเบิกบานเพราะสมาธิมันเกิดขึ้นมาเองอัตโนมัติเพราะจิตเป็นผู้รู้ขึ้นมาจิตที่เป็นผู้รู้ไหมสติระลึกรู้ทันว่าจิตถลำลงไปเพ่งพอสติระลึกรู้ถูกต้องการเพ่งนั้นดับสัมมาสมาธิก็เกิดขึ้นจิตก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอัตโนมัติขึ้นมาหัดแรกๆเราจะพบว่าเดี๋ยวจิตก็มีความสุขผุดขึ้นมาเดี๋ยวก็มีความสุขผุดขึ้นมาต่อไปมันก็พัฒนาไปอีกมันจะเป็นอุเบกขานะไม่ค่อยสุขแล้วจะเป็นอุเบกขาแล้วก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างมันทุกข์ทั้งนั้นเลยแต่จิตเป็นอุเบกขานะเนี่ยค่อยๆพัฒนาเดี๋ยวมันมาสู่จุดนี้ไปไม่น่ากลัวหรอกนะเห็นทุกข์อ่ะเห็นทุกข์แล้วจะเห็นธรรมไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรมจิตหลงคิดแล้วรู้ไหมเบอร์7นั่นแหละรู้ไว้งั้นเอาเบอร์ 8เบอร์ 8เมื่อปีก่อนส่งกันบ้านหลวงพ่อให้ไปดูจิตที่ไม่เป็นกลางประเมินการปฏิบัติในปีที่ผ่านมารู้สึกว่าดีขึ้นเห็นทุกข์สั้นลงแต่บางวันสมาธิยังไม่พอบางช่วงภาวนาแล้วง่วงช่วงนี้เจริญเมตตาช่วยขอหลวงพ่อโปรดเมตตาชี้แนะค่ะทำได้ก็ดีแล้วละที่ฝึกอยู่นะค่อยๆฝึกไปแล้วก็รู้ทันจิตใจของเราให้ชำนิชำนาญไปเรื่อยๆนะจิตเราน้อมไปหาความนิ่งความว่างอะไรเงี้ยเราก็รู้ทันจิตไหลไปทำงานเราก็รู้ทันนะไม่งั้นเดี๋ยวไปว่างๆเลยสบายอยู่งั้นไม่ดีหรอกนะหมดละ8 คน